อ้ตากแดดกันนะสักเลยสักไปเอาใส่อ่ะเฮ้ยฮะทำไมนั่นน่ะชีดน้ำมันเป็นฟ้องน้ำไหมเป็นนุ่นเหรอเป็นนุ่นเหรอฮะเอาไม่สักอะใช้น้ำเย็บใช่อ่ะทำไมพูดมันเล่นชัดเหรอไปชุบน้ำเย็บไปเดี๋ยวใส่เอ็นดูจังครับผมฮัลโหลครับประมาณไม่เกิน10 นาทีรถมันเลยสำโรงมานะโอเคได้แล้วแต่เรียบร้อยอีกแล้วไปที่ไอ้ที่ญาติได้ครับเส้นไม่ต้องแคบไปนะเขาไม่ไปสนามบินเลยเขาไปยัดขึ้นงานตะโกนยัดที่ไหนเขาเอาเลยเขาไม่ไปเขาออกยัดเบรกนะไปนี่เลยดีเลยได้เคยไปโรงพยาบาลแล้วป่ะบอกว่ามันเสียเวลาทำงานแล้วเราหยดให้ตายหยดมาปั้นส้มหยดหยดเอาไม่หยดเรียบแบบว่าการที่เอาไปตั้งมือถือหยดเสียเวลามันหวานนะปากี่บาทล่ะคนเดียวมันก็ได้มังเราได้มังนะ